บปะมีแฮมด้วยไม่น่าอร่อยใส่มาด้วยอ่าอร่อยนี่ตักซอสขาวๆนี่เข้าปากเลยพูดชัดๆดังๆวันนี้ป้าพามากินพิซซ่าวันนี้ป้าเลี้ยงป้าเป็นเจ้าภาพเราสองคนลุยเลยต้องกินให้หมดใช่ค่ะมีแต่ของหน้าอร่อยคือปีละครั้งกินพิซซ่าปีละครั้งเมนูเขาเยอะมากค่ะแต่ไม่รู้จะกินอะไรดีโอ้ใหญ่มากใหญ่มากอลังการมากจะเอาหมูรวมมิตรอันนี้หรือว่าดับเบิลชีสดีหรือว่าเปปเปอโรนีมีเป็นแฮมด้วยนะให้หนูเลือกนะวันเกิดหนูให้หนูเลือกดับเบิลชีสเหรอคะเอ็กซ์ตร้าโอ้แล้วคือขอบมันจะมีชีสด้วยนะ this one you want this one you want the medium size or the large size ma'am no this one don't have for the small size just only medium and large you want medium or large I think we come 3 people I think maybe you will have to take the large one okay aunt are you okay for the large one okay you want some spaghetti spaghetti carbonara that you love is this one maybe then the cream sauce the white sauce I want to take one I know you want to eat the chicken but spicy chicken you can eat spicy chicken no you can't this one is the breadstick ขนมปังแท่งthis one ก็ขนมปัง how about this one a fish crispy fish yes alright and you want some saladเอาเนี้ยค่ะแฮมกับเห็ดเครื่องดื่มเซตนี้จะมีน้ำเฮลบอยน้ำส้มแล้วก็น้ำไมโลน้ำเฮลูบอยน้ำส้มน้ำไมโล which one you sure น้ำเปล่า you sure แล้วก็ผู้ใหญ่เอาน้ำเปล่าค่ะแค่นี้ก่อนค่ะฝาค่ะจับได้ค่ะไม่ใช่ค่ะเวลากินเส้นสปาเกตตี้ต้องใช้อันนี้ค่ะม้วนๆเนี่ยค่ะแล้วก็มองกล้องให้บ้านบอกบ้านที่อร่อยปะยัมมี่ปะแต่แม่มัดผมให้แซ่บปะมีแฮมด้วยไม่น่าอร่อยใส่มาด้วยอร่อยตักซอสขาวๆนี่เข้าปากน่ากินจังเลยกินด้วยได้ไหมคะ รอหรอแม่ต้องรอหรออร่อยขอบคุณค่ะ